สวัสดีค่ะได้เวลาพบกับคณิษฐาลมฟ้าอากาศกันแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะบ้านเรายังร้อนดำเดือดไปจนถึงสิ้นเดือนนะคะซึ่งคาดว่าจะเป็นช่วงที่อุณหภูมิสูงสุดของฤดูร้อนปีนี้ค่ะความกดอากาศต่ำค่ะเนื่องจากความร้อนยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะขณะที่ยังมีลมตะวันตกเฉียงใต้และลมใต้พัดปกคลุมอยู่ด้วยนะคะดังนั้นก็จะทำให้บ้านเราตอนบนมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ค่ะขอให้ดูแลรักษาสุขภาพทั้งจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดรวมไปถึงระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงในบางพื้นที่กันเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับภาคใต้ค่ะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 29 เมษายนยังมีลมตะวันออกเฉียงใต้และลมตะวันออกนะคะที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันค่ะทำให้บริเวณที่กล่าวไปนะคะยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะ